สวัสดีค่ะหนิงค่ะวันนี้อยากจะเล่าแชร์ประสบการณ์นะคะคือแบบในบ้านเราคือทุกวันนี้จะใช้มือถือกันแทบทุกคนเลยในบ้านหนิงมีสมาชิก4 คนนะคะก็จะมีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์มีอะไรคือใช้ทุกคนคือแบบเด็กก็คือแบบส่วนมากเราก็จะสอนให้เขาไม่เชิงว่าสอนเนาะก็คือแบบทุกคนแทบจะใช้มือถือกันแทบทุกคนตั้งแต่เราท้องแล้วก็เหมือนให้ลูกฟังเพลงเพื่อกระตุ้นพัฒนาการอย่างนี้ใช่ไหมคะถือว่าลูกเราใช้มือถือตั้งแต่อยู่ในท้องทีเนี้ยอยากมาแชร์ประสบการณ์คือหนิงไปเจออุปกรณ์ตัวหนึ่งที่มันรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะคือไม่ทำลายขึ้นสมองก็คือเจ้าตัวนี้มันเรียกว่าไบโอเซนนะคะเนี่ยซึ่งดีมากๆเลยนะคะสามารถติดกับโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ไมโครเวฟคือได้หมดเลยพวกเนี้ยคือปกติเราจะใช้มือถือแค่24 ชั่วโมงแล้วก็จะเอาไปใช้บางทีอยู่กับเราตลอดคือนอนก็อยู่บนหัวเตียงซึ่งได้ตัวนี้มารู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะมันไม่ทำให้เราไม่ปวดหัวเลยถึงว่าเราจะใช้โทรศัพท์นานๆไม่สายตาก็จะไม่พร่ามัวแถมตัวนี้ค่ะได้รับรางวัลการรับรองจากสหรัฐอเมริกามาแล้วนะคะซึ่งทุกคนในบ้านควรที่จะมีโทรแล้วก็เครื่องไม่ร้อนเซฟแบตได้ด้วยนะคะในของหนูมีไหมคะให้แม่ดูหน่อยนี่ของน้องยิปซีค่ะของน้องยิปซีนะคะน้องยิปซีชอบเล่นแท็บเล็ตไหมคะชอบเล่นแท็บเล็ตมากไปละค่ะถ้าใครสนใจทักมานะคะใครอยากให้ปกป้องคนในบ้านคนที่เรารักไปแล้ว